เรารับสมัครนะครับใครสนใจในเรื่องรายละเอียดรุ่นนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับรุ่นแรกเราจะทำการตัดนะครับของจริงในรุ่นอายุไม่เกิน11 ปีนะครับรุ่นนี้เราแข่ง100 เมตรนะครับครับประชาสัมพันธ์อีกครับ